จากค่ายรถยนต์รถจักรยานยนต์ชั้นนำบูธผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือจับฉลากอุมเราะห์และรางวัลต่างๆมากมายตลอดงานมหกรรมมาอัลฮิจเราะห์ตั้งแต่วันที่ 29 กันยายนจนถึง 1 ตุลาคมณสำนักงานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดปัตตานีMempersilakan Tuan Puan meraihkan Tahun Hijrah 1440 dalam Majlis Ma'al Hijrah. Di sini anda akan menyaksikan berbagai kegiatan. Ceramah agama oleh ustaz dari Indonesia dan Malaysia. Persembahan anasyid eksklusif kumpulan Mestika dari Malaysia. Bacaan ayat suci Al-Quran dari Wakil Persatuan Imam Daerah. Pertandingan baju Melayu dan kacau Asyura. Perlawanan memanah, petong, ahli jawatan kampung dan pengetua sekolah. Pertandingan nasyid remaja. Pameran khazarah Pesaka Melayu Nusantara. Pertandingan ilmiah peringkat sekolah menengah dan sekolah rendah. Booth motor show, kereta dan motosikal. Booth operator mobile phone network. Pameran jualan pakaian dan makanan. Undi bertuah, umrah dan hadiah istimewa. Pesta Ma'al Hijrah 29 September hingga 1 Oktober bertempat di Majlis Agama Islam Wilayah Patani. Demi memperjuangkan agama suci. Tes. Halo, tes 1 2 3. Tes 1 2 3. Tes 1 2 3. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi was sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. ขอความสันติสุขจงประสบแด่ทุกท่านนะครับผู้มาร่วมงานมหกรรมปีฮิจเราะห์1440ของสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานีซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกในวันนี้ก็ขอกล่าวยินดีต้อนรับSelamat datang. Selamat datang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. ครับขณะนี้ก็จะมีท่านผู้มีเกียรติที่เราได้เรียนเชิญนะครับหลายหน่วยงานนะครับหลายพื้นที่นะครับของ14 จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็จังหวัดภาคกลางนะครับก็ตอบรับเพื่อที่จะมาร่วมงานในวันนี้นะครับวันนี้ท่านเด่นโตมินานะครับท่านอดีตสสจังหวัดปัตตานีนะครับก็มาร่วมเป็นเกียรติด้วยท่านเป็นสปอนเซอร์ใหญ่ด้วยนะครับ Ya, selamat pagi semua hadirin hadirat yang dihormati sekalian. Sekarang Div atau tamu-tamu kehormatan telah pun tiba ke kawasan perhimpunan Ma'al Hijrah atau Majlis Ma'al Hijrah tahun 1440 Hijrah dalam temanya Hijrah membentuk ummah. Oleh itu kepada hadirin hadirat khususnya kepada para imam sekiranya masih lagi berada di luar sana diharap kita sama-sama kita ke bawah khemah yang telah disediakan untuk kita langsung acara pembukaan atau peresmian pembukaan Majelis Ma'al Hijrah kita sebentar nanti. ครับท่านที่ได้ยินเสียงนี้แล้วนะครับที่อยู่บริเวณที่ต่างๆนะครับที่อยู่ตามเต็นท์ต่างๆหรืออยู่บริเวณงานทั้งหมดนะครับก็ขอเรียนเชิญมาสู่บริเวณพิธีแห่งนี้นะครับเพื่อที่จะทำพิธีเปิดในเวลา 10 นาฬิกาของวันนี้นะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านจุฬาราชมนตรีท่านอาซิสพิทักษ์คุมพลนะครับท่านจะมาเป็นประธานพิธีเปิดงานมหกรรมปีฮิจเราะห์1440ในวันนี้ครับ Ya, sekali lagi saya menyeru dan memanggil kepada para hadirin dan hadirat yang dihormati sekalian yang masih lagi berada di luar khemah yang telah kita sediakan. Sekarang ini kursi-kursi masih lagi kosong untuk menanti
papan punggung Anda sekalian. Hari ini kita akan mengadakan upacara peresmian pembukaan Majlis Ma'al Hijrah 1440 Hijrah. Sebagai kali pertama kita adakan di Majlis Agama Islam wilayah Patani kita. Hari ini kita akan mendapat penghormatan daripada Syekhul Islam sebagai Presiden untuk meresmikan pembukaan majlis kita sementara nanti. ครับสำหรับวันนี้นั้นเราจะมีการมอบโล่เกียรติยศนะครับสำหรับผู้ที่มีผลงานนะครับแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่นะครับด้วยความมุ่งมั่นและก็ปฏิบัติหน้าที่ยาวนานนะครับก็จะมาจากกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานีนะครับอิหม่ามผู้ปฏิบัติงานดีเด่นนะครับอำเภอละ1ท่านนะครับแล้วก็ผู้ให้การสนับสนุนสำนักงานคณะกรรมการอิสลามก็จะมีกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านนายกอบตนะครับแล้วก็จะมีผู้ให้การสนับสนุนอื่นๆอีกหลายหน่วยงานด้วยกันนะครับ Ya, untuk hari ini kita ada majlis penyampaian surat penghargaan kepada pegawai-pegawai atau ahli jawatan kuasa Majlis Agama Islam wilayah Patani yang tertua sekali ataupun yang lama sekali bertugas, dan kita adakan juga hadiah sebagai surat penghargaan kepada jawatan kuasa masjid wilayah Patani, satu daerah, satu orang, yang akan kita adakan sebentar nanti setelah selesainya daripada majlis peresmian. Dan di sini ada juga wakil daripada Kemenan Neban dan juga daripada pusat ahli pentadbiran mukim dari daerah masing-masing. Ya, sebelum itu sekali lagi saya berharap kepada hadirin hadirat yang telah pun sampai ke kawasan perhimpunan Ma'al Hijrah kita pada kali ini, sama-sama kita datang berkumpul di bawah khemah, oleh karena sekarang ini masih lagi kosong. Kursi-kursi yang telah kita sediakan masih lagi banyak untuk menanti tatapan papan punggung Anda sekalian. Ya. ครับก็ขณะนี้นะครับก็จะมีแขกผู้มีเกียรติที่เราได้เรียนเชิญไปนะครับทั่วประเทศนะครับซึ่งก็ตอบรับมาหลายหน่วยงานด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเท่าที่ผมได้เห็นนะครับก็จะมีท่านประธานคณะกรรมการอิสลามนะครับประจำจังหวัดกระบี่นะครับท่านฮัจญีอัสนาวีมุคุระนะครับที่นั่งอยู่บริเวณด้านขวาของเวทีผมเนี่ยนะครับก็ทีมงานของท่านมาอีกนะครับมีคณะ5ท่านด้วยกันนะครับก็ขอขอบคุณนะครับในนามของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานีนะครับที่ท่านให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะครับแล้วก็ท่านอื่นๆนะครับที่ผมยังไม่เอ่ยนามนะครับที่เป็นแขกผู้มีเกียรติช่วยแจ้งมายังฝ่ายพิธีกรด้วยนะครับเราจะได้กล่าวนามของท่านด้วยนะครับช่วยส่งต่อมานะครับ Ya, sekarang ini tamu-tamu kehormatan telah pun tiba ke kawasan atau pentas perhimpunan Ma'al Hijrah kita kali pertama ini, terdiri dari bekas wakil rakyat wilayah Patani, dan juga bersama juga dengan ahli jawatan kuasa Majlis Agama Islam wilayah Patani dan juga ahli jawatan kuasa masjid dari daerah masing-masing. Ya, sekali lagi sebagai peringatan kepada driver kereta yang parking di tepi jalan, untuk Syekhul Islam kita hadir sebentar nanti, diharap kita kesak sikit letak di tempat yang disediakan oleh pihak yang berkenaan. Sekali lagi dengan besar harapan kepada punya kereta, punya motorkar yang parking ataupun jok di tepi jalan untuk cula kita lalu sebentar lagi, diharap kita alih letak di tempat yang telah disediakan oleh pihak yang berkenaan kita. Belah hadirin hadirat yang dihormati sekalian, sebelum pada kita nak teruskan ke acara peresmian kita, sebagai peringatan lagi kepada tamu-tamu yang telah datang ataupun hadirin hadirat yang telah datang, khususnya kepada pemuda yang ingin memasuki ataupun mendaftarkan nama untuk bertanding
pakaian Melayu ataupun baju Melayu untuk hari ini boleh kita cari tempat yang telah disediakan oleh pihak yang berkenaan kita.ครับตอนนี้นะครับแขกผู้มีเกียรติก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้เท่าที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับก็จะมีท่านรองประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็คณะอีก4ท่านนะครับรวมเป็น5ท่านก็กล่าวยินดีต้อนรับด้วยนะครับในวันนี้และในโอกาสนี้นะครับขอแจ้งกำหนดการนะครับกำหนดการสำหรับพิธีเปิดมหกรรมต้อนรับปีฮิจเราะห์1440นะครับเวลา 8 นาฬิกานะครับถึง 9 นาฬิกานะครับแขกผู้มีเกียรติผู้รับโล่นะครับผู้รับโล่51ท่านนะครับลงทะเบียนแล้วก็มาอยู่บริเวณงานนะครับสำหรับเก้าอี้ผู้รับโล่นั้นเราได้ติดหมายเลขของท่านไว้แล้วนะครับ1 ถึง 51นะครับตัวอักษรสีขาวพื้นสีแดงนะครับซึ่งเป็นเก้าอี้สำหรับผู้รับโล่นะครับเพราะนั้นผู้รับโล่ที่ยังไม่ลงทะเบียนนะครับขอความกรุณาท่านไปลงทะเบียนที่ด้านขวาเวทีด้วยนะครับท่านที่ได้มาแล้วนะครับสำหรับผู้ที่จะรับโล่นะครับมี51ท่านด้วยกันเดี๋ยวผมจะได้อ่านรายชื่ออีกครั้งหนึ่งนะครับท่านที่มาแล้วก็ไปลงทะเบียนนะครับแล้วก็มานั่งเก้าอี้นะครับประจำที่ของท่านนะครับ1 ถึง 51นะครับเวลา 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาก็จะมีการประกวดชุดมลายูซึ่งตรงนี้นะครับจะเป็นจุดลงทะเบียนของผู้แต่งกายชุดมลายูจากอำเภอต่างๆนะครับก็เป็นตัวแทนของแต่ละอำเภอมีการประกวดนะครับชุดมลายูก็จะมีคณะกรรมการและก็มีจุดเช็คอินนะครับAdalah sebelum sementara kita menunggu acara peresmian kita sebentar nanti sebagai peringatan kepada kita semua mengikut acara yang telah digariskan oleh pihak yang berkenaan jam 8 pagi hingga ke 9 pagi di jabatan kuasa dan juga tamu-tamu kehormatan dan juga bersama dengan peserta yang akan menerima piala penghargaan sampai di kawasan majlis atau pesta Ma'al Hijrah kita jam 9 hingga 10 pemuda bagi pemuda yang akan ikuti pertandingan pakaian Melayu juga mendaftarkan nama dan bersedia di tempat yang telah disediakan oleh pihak yang berkenaan. Manakala jam 10 nanti setelah Syekhul Islam kita tiba di pesta ataupun majlis Ma'al Hijrah kita pada kali ini, kita pun akan mulai upacara peresmian Majlis Ma'al Hijrah 1440. Ya, setelah itu, setelah tibanya Syekhul Islam, kita akan sama-sama menyaksi nasyid daripada kumpulan Kumpang Firhan dari Sungai Golok. Setelah itu kita sama-sama dapat menyaksi persembahan Pancasila dari pemuda Patani. พิธีเปิดนะครับเราจะเริ่มเวลา 10 นาฬิกานะครับก็จะเป็นพิธีต้อนรับท่านประธานในพิธีนะครับท่านจุฬาราชมนตรีโดยอานาชิตตอลาลบัดรุอาลัยนาโดยวงกุมปันฟิรฮานจากสุไหงโกลกนะครับแล้วก็ถัดจากนั้นก็จะเป็นการแสดงปัญจศีละโดยเยาวชนปัตตานีนะครับซึ่งจะใช้พื้นที่การแสดงด้านหน้าเวทีด้านล่างนะครับแล้วก็จะอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับโดยนายฮัสซันฮะจีอับดุลวาฮับนะครับท่านจะอัญเชิญเพื่อความเป็นบรอกัตของงานนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นช่วงพิธีการนะครับท่านประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานีนะครับท่านแวดือราแมแม่มิงจินะครับท่านก็จะกล่าวรายงานนะครับแล้วก็
ท่านจุฬาราชมนตรีนะครับประธานในพิธีก็จะขึ้นบนเวทีนะครับเพื่อรับฟังคำกล่าวรายงานนะครับแล้วก็หลังจากนั้นท่านประธานในพิธีนะครับก็จะมอบโล่รางวัลเกียรติยศแก่คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานีเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการอิสลามอิหม่ามที่ปฏิบัติหน้าที่ยาวนานและผู้ให้การสนับสนุนการดำเนินงานของสำนักงานคณะกรรมการอิสลามจำนวน 51 ท่านนะครับประธานในพิธีท่านจุฬาราชมนตรีเมื่อมอบโล่เสร็จนะครับท่านก็จะกล่าวเปิดงานและดูอาแล้วก็หลังจากนั้นนะครับท่านประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานีก็จะมอบของที่ระลึกนะครับแล้วก็จะถ่ายภาพหมู่นะครับสำหรับผู้รับโล่ 51 ท่านบนเวทีนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นการขับร้องอันนาชีดวงกุมปังฟิรฮานนะครับเพื่อปิดท้ายรายการนี่คือกำหนดการในวันนี้นะครับ Ya, sebagai taklimat sekali lagi kepada hadirin hadirat kita tentang acara atau upacara peresmian pembukaan kita sebentar nanti kita akan mulai dengan Gema Wahyu Ilahi yang akan disampaikan oleh Hasan Haji Abdul Wahab. Setelah itu kita akan persilakan yang dipertua Majelis Agama Islam wilayah Fatani yaitu Haji Abdul Rahman Mak Mencik sebagai untuk membaca laporan Majelis Ma'al Hijrah kita kali pertama ini dan setelah itu kita akan persilakan Presiden atau Syekhul Islam sebagai Presiden upacara peresmian pembukaan kita untuk Ma'al Hijrah kali yang pertama ini juga dan setelah itu sebelum daripada Syekhul Islam kita menyampaikan ucapan peresmian kita akan persilakan jamaah atau ahli jawatan kuasa Majlis Agama Islam dan juga wakil daripada para imam, pemuda dan juga dari ketua-ketua kampung Kementerian Neban seramai 51 orang ke pentas untuk menerima piala penghargaan. Setelah itu Syekhul Islam kita atau Presiden kita akan menyampaikan ucapan peresmian pembukaan Majelis Ma'al Hijrah dan setelah itu kita akan persilakan jadi Pertua Majelis Agama Islam wilayah Patani untuk menyampaikan cermata kepada wakil-wakil yang datang buat persembahan di sebelah pagi ini. ประชาสัมพันธ์นะครับผู้ร่วมงานในวันนี้นะครับท่านพานุอุทัยรัตน์นะครับท่านมีของที่จะมอบให้ในงานปีฮิจเราะห์ในวันนี้ด้วยนะครับเป็นการชิงรางวัลรถมอเตอร์ไซค์นะครับรถมอเตอร์ไซค์วันนั้นจะมีเจ้าหน้าที่จากทีมงานของท่านนะครับก็จะแจก เป็นคำถามนะครับเป็นคำถาม2 ข้อนะครับในใบสีเหลืองนี่นะครับก็ให้ท่านตอบคำถาม2 ข้อนะครับคำถามข้อที่1คือนายกรัฐมนตรีประเทศไทยชื่ออะไรนะครับมีชื่อให้แล้วนะครับพอท่านผู้ว่าพานุอุทัยรัตน์เนี่ยเป็นคนอำเภออะไรมี2 ข้อนะครับคำถามง่ายๆเดี๋ยวท่านตอบเสร็จนะครับท่านก็หยอดลงในกล่องจะวางไว้ที่จุดลงทะเบียนอยู่ฝั่งโน้นนะครับเราเอาไว้ลุ้นรางวัลเดี๋ยวเราจับรางวัลในวันสุดท้ายนะครับเพราะนั้นท่านที่มาวันนี้ท่านต้องอยู่ครบ3 วันนะครับแล้วก็วันสุดท้ายท่านมาร่วมลุ้นรางวัลนะครับเป็นรถจักรยานยนต์นะครับจากท่านพานุอุทัยรัตน์นะครับผู้แทนพิเศษของรัฐบาลนะครับนี่ก็มีหลายหน่วยงานนะครับที่ให้การสนับสนุนเราจะมีการจับรางวัลนะครับทุกวันนะครับช่วงเช้าวันนี้ก็เป็นพิธีการนะครับแล้วก็จะมีจับรางวัลช่วงบ่ายนะครับช่วงเย็น2 ช่วงด้วยกันนะครับแล้วก็จะมีภาคกลางคืนก็จะมีจับรางวัลอีกนะครับก็จะสลับกันไปกับรายการบนเวทีแล้วก็เราก็มีของรางวัลที่จะแจกให้กับผู้ร่วมงานในวันนี้นะครับสำหรับท่านที่อยู่นะครับสำหรับท่านที่ไม่อยู่เราก็จะจับใหม่นะครับเพราะนั้นเรียนเชิญเจ้าหน้าที่นะครับที่เป็นตัวแทนของท่านพานุอุทัยรัตน์นะครับได้แจก
คำถามนะครับให้กับผู้ร่วมงานในวันนี้ท่านทุกคนสามารถที่จะตอบคำถามแล้วก็ท่านก็ถือใบนี้นะครับไปลงในกล่องนะครับที่จุดลงทะเบียนนะครับสำหรับผู้รับโล่นะครับผู้รับโล่51ท่านนะครับที่มาแล้วก็ขอให้ท่านไปลงทะเบียนนะครับณจุดลงทะเบียนนะครับณจุดลงทะเบียนด้านขวามือของทีนะครับแล้วก็ท่านก็มานั่งตามที่นั่งที่จัดไว้นะครับก็จะมีหมายเลขของท่านอยู่นะครับสำหรับผู้รับโล่นะครับรางวัลผู้ปฏิบัติงานนะครับผู้ปฏิบัติหน้าที่ยาวนานนะครับก็จะมีท่านอับดุลวาฮับนะครับนายอุมาแมะนะครับนายอามัดโตมิงนายซิฮะมุดิงวาโมงนะครับนายเวดิราเมมะมิงจิแล้วก็นายเซงใบหมัดนะครับนี่คือรางวัลผู้ปฏิบัติหน้าที่ยาวนานเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานีนะครับก็มี3ท่านนะครับนายเวอาเซเวกุจินะครับนายเจอุมาเจมุนะครับนายมะสายดีนะครับสามะก็จะเป็นเจ้าหน้าที่จากสำนักงานที่จะรับโล่นะครับอิหม่ามนะครับผู้ปฏิบัติงานดีเด่นอำเภอละ1ท่านนะครับก็จะมีอิหม่ามมหามะดอลล์นะครับอิหม่ามมะตอฮาสาวันอิหม่ามอิบรอฮิงมะสาแมงนะครับอิหม่ามสมานอีแตอิหม่ามมหามะสาเมาะนะครับแล้วก็อิหม่ามโมฮัมหมัดสเปอิงบาบูเมรอนะครับแล้วก็อิหม่ามโกเสงสาและบูอิหม่ามโรเมซาอิอิหม่ามสมาแอมาเยอิหม่ามอิสฮากลาเตอิหม่ามมะยากีฮะยิวเซงแล้วก็อิหม่ามอับดุลอาริเบคอนะครับคณะกรรมการจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับได้มาถึงบริเวณงานก็ยินดีต้อนรับนะครับคณะจากกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับสู่บริเวณงาน Ya, sekarang kita dapat kehormatan dari Majelis Agama Islam wilayah Surat Thani telah pun sampai ke kawasan Ma'al Hijrah kita seramai 10 jiwa atau 10 orang. Lebih kurang kami di sini mengucapkan selamat datang dan terima kasih di atas sudi meluangkan masa untuk sama-sama kita memeriahkan pesta Ma'al Hijrah kita kali yang pertama ini. Apabila sekali lagi sebelum ada upacara perasmian Majelis Ma'al Hijrah kita berlangsung, kami persilakan sekali lagi kepada hadirin hadirat yang berada di luar sana yang belum lagi masuk ke bawah khemah yang telah kita sediakan. Sekarang kami persilakan sekali lagi beramai-ramai dan semoga ruang yang kita sediakan ini tidak cukup untuk Anda. Oleh itu setelah itu kita akan sediakan kursi-kursi sebagai kursi tambahan pula insyaallah. เราจะมีเก้าอี้เสริมบริเวณด้านหลังเวทีนะครับด้านข้างเวทีก็มีนะครับท่านสามารถเอาเก้าอี้แล้วก็จัดวางได้เลยนะครับเราเตรียมเก้าอี้สำรองไว้แล้วนะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับครับตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่จะทำพิธีเปิดแล้วนะครับก็ขอเรียนเชิญพี่น้องชาวจังหวัดปัตตานีทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับขอให้ท่านมานั่งในบริเวณพิธีแห่งนี้ให้เต็มเลยนะครับเก้าอี้จะต้องไม่ว่างนะครับในวันนี้
ต่ออีกนะครับเมื่อกี้ผมได้อ่านรายชื่อผู้ที่จะรับโล่นะครับผู้ให้การสนับสนุนการดำเนินงานของสำนักงานนะครับก็มาจากกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านบาฮารุดดีนยูโซนะครับท่านมูฮัมหมัดอาลีเจปอท่านรอมุลีฮายีดอลล์นะครับนายกอบตนะครับท่านอับดุลฮาเลมอีซอดอรเมเซงนะครับอบตมนันยงนายอนุวัฒน์เจสมอเจนะครับนายกอบตมะมาวีนะครับชมรมตาดิกานะครับก็มี3ท่านที่จะรับโล่นะครับก็จะมีนายฮามะฮะยีนิเงาะจากอำเภอเมืองนะครับนายอับดุลนาซิตาเปาะโตจากอำเภอยะรังและนายซัมสุดิงเบนสุหลงอำเภอยะริงนะครับโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามนะครับก็มี3ท่านนะครับนายมูฮัมหมัดนาซีรุดดีนเลนุนะครับโรงเรียนอาซิสถานนายอนุวารุดดีนดอลล์โรงเรียนแสงวัฒน์วิทยานายอิบราฮิมฮะนะครับโรงเรียนวัฒนธรรมนะครับสถาบันศึกษาปอนอนะครับมี3ท่านนะครับนายมูฮัมหมัดสุวารีนะครับสาแลอำเภอสายบุรีนายตอปามะลีอำเภอมายอนายมามะกายาดิงการิงอำเภอปานาเระนะครับท่านที่ยังไม่ลงทะเบียนนะครับที่ผมอ่านชื่อนะครับก็ขอความกรุณาท่านไปลงทะเบียนนะครับเพื่อที่จะเซตเก้าอี้ที่นั่งของท่านนะครับลำดับผู้ให้การสนับสนุนอื่นๆนะครับก็จะมีจากศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้สอบตนะครับผู้แทนนะครับ1ท่านนะครับช่วยแจ้งลงทะเบียนด้วยนะครับจากจังหวัดปัตตานีนะครับ1ท่านนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีนะครับอบจศูนย์สันติวิธีกอรมนภาค4ส่วนหน้าผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีวัฒนธรรมจังหวัดปัตตานียุติธรรมจังหวัดปัตตานีสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานีบริษัทบิ๊กซีซุปเปอร์เซ็นเตอร์จังหวัดปัตตานีเทศบาลเมืองปัตตานีเทศบาลตำบลบ่อทองพันโทณัฐพลสุนทรนนท์รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจฐานพรานที่ 43มาแทนพันเอกหานพลเพชรม่วงนะครับท่านเด่นโตมีนาอดีตกรรมการอิสลามจังหวัดปัตตานีนายนิเดวาบานายกสมาคมโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนี่คือผู้ที่จะรับโล่ทั้งหมด51ท่านด้วยกันนะครับก็ท่านที่มาแล้วยังไม่ลงทะเบียนนะครับขอให้ท่านไปที่จุดลงทะเบียนก่อนนะครับเพื่อที่จะจัดลำดับที่นั่งของท่านว่าท่านนั่งลำดับที่เท่าไหร่นะครับเก้าอี้ที่มีหมายเลขนะครับขอความกรุณาท่านผู้มีเกียรติท่านผู้ร่วมงานนะครับทุกท่านนะครับได้ขยับไปนั่งในเก้าอี้อื่นนะครับเฉพาะผู้รับโล่นะครับขอความกรุณาด้วยนะครับสังเกตจะมีหมายเลขนะครับหมายเลขสีแดงติดอยู่นะครับที่เก้าอี้นะครับเพราะนั้นท่านต้องเอาเก้าอี้เสริมที่เราเตรียมไว้ด้านหลังนะครับจะมีอยู่แล้วก็ด้านข้างนะครับท่านสามารถจับจองได้เลยนะครับKepada hadirin hadirat yang dihormati sekalian, sebelum kita tiba ke saah yang kita tunggu-tunggu yaitu masa ataupun saah perasmian Majlis Ma'al Hijrah 1440 sebagai kali pertama kita adakan di Majlis Agama Islam di wilayah Patani ini. Sekali lagi saya berseru kepada hadirin hadirat kita yang masih lagi masuk ke khemah ataupun belum lagi menerima tempat duduk, kita silakan ke bawah khemah. Dan sebelum itu sebagai peringatan kepada saudara Hasan Haji Abdul Wahab selaku pembaca ayat suci Al-Quran Al-Karim sebentar nanti dipersilakan bertemu dengan saudara kita sebelah kiri pentas, di bawah khemah sebelah kiri pentas. Juga kepada kumpulan Firhan, Kumpang Firhan juga diharap datang bertemu dengan pihak berkenaan di tepi pentas ataupun di bawah khemah sebelah kiri.
Dan di sini juga saya harap kepada semua peserta ataupun tokoh-tokoh kita yang akan menerima piala penghargaan sematan hati telah pun bersedia di tempat yang telah disediakan oleh pihak berkenaan kita, supaya kita nak melangsungkan ataupun melancarkan acara pembukaan kita sematan hati dengan sempurna. Ya, sebagai atau cara kita untuk sebelah pagi ini adalah sebagai majlis peresmian pembukaan majlis ataupun pesta Ma'al Hijrah dalam temanya Hijrah Membentuk Ummah tahun 1440 Hijrah. Dengan itu untuk pagi ini kita adakan sebagai maklumat bersama, yaitu setelah tibanya Presiden ataupun Syekhul Islam kita sebagai Presiden untuk meresmikan pembukaan majlis ataupun pesta Ma'al Hijrah kita dapat sama-sama menyaksi persembahan nasyid dari kumpulan Firhan Sungai Golok. Setelah itu kita sama-sama juga dapat menyaksi persembahan dari kumpulan Pancasila Pemuda Wilayah Patani. Dan setelah itu kita pun akan terus kepada upacara peresmian dengan kita mulakan gema wahyu yang akan dibacakan oleh wahyu ilahi yang akan dibacakan oleh Hasan Haji Abdul Wahab. Dan setelah selesai daripada upacara peresmian Ma'al Hijrah, majlis Ma'al Hijrah kita pada kali ini, lebih kurang 2 jam kita berada di sini. Kita akan berhenti rehat buat sementara waktu untuk salat zuhur dan makan tengah hari. Setelah itu kita akan ikuti pula acara sebelah petang, yaitu acara seminar ataupun kursus para khatib ataupun para imam untuk berkhutbah, ataupun dalam arti katanya kita akan ikuti kursus dalam retorika dalam khutbah. Dan setelah itu sebelah malam kita juga masih lagi ada program di pentas Ma'al Hijrah kita ini dengan ceramah agama yang akan disampaikan oleh ahli panel yang termasyhur dari Malaysia dan juga tempatan kita sendiri. Pada besok hari juga kita akan isi dengan beberapa kegiatan di siang hari dan juga sebelah malam. Khususnya pada besok hari kita ada pertandingan cara berkhutbah yang akan disampaikan oleh peserta-peserta yang ikut serta dalam seminar untuk pada petang ini. Dan di sebelah malam mungkin kita ada lagi, yaitu persembahan nasyid dari pemuda dan juga kanak-kanak tadika. Dan วงกุมปังนะครับวงกุมปังอยู่ไหนเอ่ยนะครับเชิญมาที่บริเวณเวทีเลยนะครับวงกุมปังนะครับอิหม่ามซาลีนะครับเชิญที่บริเวณพิธีด้วยนะครับ pengumuman ketibaan Haji Abdul Aziz Pitak Kumpul selaku Syekhul Islam negara Thai telah pun tiba ke kawasan majlis atau pesta Ma'al Hijrah kita. Oleh itu berharaplah kepada hadirin hadirat semua kita bangun untuk menghormati Syekhul Islam kita. ครับในนามคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานีนะครับขอกล่าวต้อนรับนะครับท่านจุฬาราชมนตรีนะครับ